วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเฮาเบย์นะครับสวยบรรยากาศดีในเมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้นะครับจุดหมายสุดฮิตของคนรักธรรมชาติและสัตว์โลกน่ารักอย่างสิงโตทะเลเฮาเบย์เป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆครับที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แล้วก็มีตลาดท้องถิ่นให้เดินเล่นของกินเพียบครับบรรยากาศริมทะเลสดชิลไฮไลท์ของเราวันนี้คือสิงโตทะเลตัวนี้แหละครับลมเย็นๆกับวิวภูเขาเบื้องหลังคือฟินมากครับนี่แหละครับสิงโตทะเลแอฟริกาใต้ตัวเป็นๆนับร้อยตัวนอนอาบแดดทักทายนักท่องเที่ยวอยู่บริเวณนี้เราสามารถหาซื้อปลาให้เขากินได้นะครับเขาอยู่เป็นเสมือนเพื่อนของเรานี่เองใครวางแผนที่จะเที่ยวเคปทาวน์นะครับห้ามพลาดที่นี่เด็ดมากแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ